เอาละครับต้องกล่าวสวัสดีด้วยนะครับนี่อยู่สเกม The Council ซึ่งนี่ตะกี้ไม่เห็นได้ไงไม่รู้เก็บก่อนเลยกับเหรียญเก็บก่อนเลยโอเคตะกี้จากการที่เราไปตกใจกับการปรากฏกายของทหารหนุ่มนโปคุงกับห้องนั้นที่เข้าไม่ได้นั้นกูต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งว่ะแต่ห้องประชุมเข้าไม่ได้แต่เขาประชุมอะไรกันอยู่หรอแล้วไม่มีเราเนี่ยนะอาจบังมากเลยพวกนี้ผมไม่ได้ไปเปิดกล่องในห้องของมอร์ติเมอร์นี่ใช่มันมีกล่องหนึ่งนี่ว่าโอ้ยเสียดายแล้วห้องมันล็อกด้วยนะเข้าไม่ได้แล้วเสียงอะไรวะออกเสียงเท้ากูเองมันหลอนอะไรนะเพียกี้หายแต่เพียกี้อ่ะเหมือนโดนปีศาจเข้าสิงเลยหรือเปล่าแล้วก็หันมาตอนที่มันบอกว่าเช็ดด้วยกำดาวเสร็จแล้วลุยส์มาได้จังหวะพอดีเลยมาเร็วฉันอยากจะคุยกับนายหน่อยนะชิบหายแล้วหัวหอกแทงแม่งตอนนี้ได้ไหมโอ้โหแม่งคนใช้คือยืนแบบไปเดี๋ยวกูไม่คุยด้วยได้ไหมเข้ามาใกล้ๆสิเนี่ยทำไมหน้ากากดำอ่ะถึงเวลาที่จะคุยกันแล้วล่ะอะไรเหรอครับท่านหลอดแล้วบริการเยอะจังเลยถึงเวลาที่เธอจะต้องรู้ความจริงสักทีฉันจับตาดูเธอตั้งแต่มาแล้วเห็นเธอเดินไปเดินมาหาซาร่าฉันอยากจะให้เธอฉันอยากจะบอกว่าแก้ไขไม่ใช่แก้ไขไปถึงว่าฉันไม่อยากจะให้เธอลงไปหลงทางที่ผิดโดยที่นำโดยซาร่านะเห็นไหมซาร่ากับฉันน่ะรู้จักกันมานานมากแล้วลุยส์ฉันเข้าใจทฤษฎีของเธอแล้วนะเกี่ยวกับตัวฉันเกี่ยวกับเกโกดี้เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนะไอ้ปีศาจต้องบอกว่าเธอผิดใช่ไหมเธอเป็นคนโกหกใช่ดูฉันสิ I have inhabited this body since 1191. For the last 602 years, I have been this dear William Mortimer. Continue. Louis. ต่อเลยลุยส์ถึงเวลาที่เธอจะต้องเปิดตาแล้ว Come, you'll soon see. After you. ไอ้เหี้ยในเมื่อคุณสามารถควบคุมเราได้แล้วทำไมจะต้องแบบนั่งจากการประชุมล่ะ For many centuries, we didn't organize any conferences, and most of the time, it ended in civil war between demons. Many of us were killed during this period. The idea of organizing conferences was the answer to everything. The interest being to erect some rules among ourselves. Our family first divided up all the principal countries of the world. Now, whenever one of us wanted to propose a major change between these countries, they summoned the demon in question and initiate a conference. The demon that initiates the proposition doesn't have to give notification of the subject of the conference beforehand. Consequently, we participate along with our best assets. Once the humans are brought together, หลังจากนำพามาด้วยกันการประชุมก็เริ่มขึ้นแต่เราไม่สามารถใช้ความสามารถหรือว่าอะไรสักอย่างได้กับแก่ผู้เข้าร่วมประชุม followed by several days of reflection during which we are allowed to be persuasive but not ก็คือโน้มน้าวได้แต่ไม่สามารถแสดงเจตจำนงได้อย่างจริงจังหรอมีตติ้งที่2ก็คือการโหวตสับพูดคือเกมใช่ไหม After living several centuries, you stand back and enjoy what reflection and pleasure you can.
But how do you agree on global policy? Locally, we often have competing interests, and sometimes we start wars between men บางครั้งเราก็เริ่ม which ส are งครามระหว่าง linked to our คนด้วย disagreements. กัน Most of the time, our father steps in and gives directives, which my family follow to the letter. Indeed, in my opinion, it is high time we moved on. What do you mean? I mean that a new era must เพราะว่า begin. จักร The old ศตวรรษ monarchic ใหม่จะเริ่มขึ้น regimes แล้ว are outdated, and it's time to การปกครอง evolve. ยุคเก่านั้นมันเก่าไปแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง Did what happened to Elizabeth Adams have anything to do สิ่งที่ with เกิดขึ้นกับอ you? ลิซาเบธรัมมันเกี่ยวอะไรกับคุณหรือเปล่า Unfortunately, the น่า poor เศร้า girl ว่าเด็ก became an issue between us, in spite of herself. ก็คือ A ผู้หญิง family คนนั้น of มีปัญหา demons ตัว is เอง still a family, แต่ and ครอบ as ครัว in ปี all ศาจก็ยังเป็นครอบครัว families, ปีศาจ there are disputes. Elizabeth's family, the ครอบครัว Adams, อลิซาเบธ has อดัม always been under the patriarchal control of นั้น my ถูกควบคุมโดยพ่อของฉันมา father, ตลอด as he เหรอ and myself are not really on very good ด้วยที่ terms. เขากับฉันไม่ค่อยลง Sending รอยกัน poor เท่าไหร่ Elizabeth here was terribly rude of him. การส่งอลิซาเบธไปที่นี่ก็ทำแย่มาก แต่คุณก็ยอมรับเนี่ย No, I would say rather I was presented with a fait accompli by Gregory and went along with the intention of helping her. ก็คือพยายามช่วยจริงๆเหรอเนี่ยแต่ว่านี่คือประสาทของฉัน and everyone is the master แล้วทุกคนก็ of เป็น their เจ้า own home. เป็นมาเซลเดออนโฮม It was you who killed her. The child คุณ was ฆ่าเขาเอง already ใช่ไหม condemned, Louis. My father would never have let her be. คอนเดมก็คือเด็กคนนั้นมันมันชิบหายไปตั้งแต่แรกแล้ว พ่อฉันไม่ยอมหรอก I had to pass inside her mind and yes, make ใช่ her ฉันต้อง take เข้า her ไป own ใน life. หัวเธอแล้วให้เธอฆ่า Trapped ตัวตาย between the unyielding control of my father and your mother's terrible treatments. I wouldn't wish a life like that on anyone. Would you? So Oh, neither kasi- my mother nor Peru were ever guilty. ก็คือแม่หรือเปรูก็ไม่เคยผิดเลย คุณก็แค่ให้ผมวิ่งไปวิ่งมา Now, ไป don't take ตรว it จ the สอบ wrong way. อย่าเข้าใจ I was ผิดสิ obliged to keep up appearances so that Gregory wouldn't suspect ฉัน me. พยายามจะแบบ And แสดง even ท่าที able เพื่อ to ไม่ให้เก size โกรี่ you up, เข้าใจ Louis. ผิดนะไม่ให้เกโกรี่รู้ตัว So, แล้ว von Borchert, วันบอชัด he was looking for the Al-Aziz for you. เขาตามหาอาซีเพื่อนนะเธอเพื่อนคุณเหรอ Al-Aziz has ใช่แล้ว always belonged to my family, Louis. มันเป็นของ And with ครอบ good ครัวฉัน reason. เป็นตั้งนานแล้วล่ะ My และเป็น father เหตุผล wrote ที่ดี much of it. Can พ่อ you ของฉัน tell เป็นคน me เขียน what มันเองอะ you've ล่ะ done with? What? บอกแล้วแม่ว่าคุณ The ทำอะไร Al-Aziz? มัน No, I already know that. Sarah came here with it and got rid of it. ซาร่ามาที่ I นี่ was เพื่อ thinking ทำลายมัน of Von Borchert. He isn't essential, but he is a trusted person. เขาไม่ He's ใช่ a คนดี prisoner เท่าไหร่ at แต่ our เขาเป็นคน headquarters ใช้ in ได้ Paris. เขาถูก All จับอยู่ที่ปารีสนะฮะ I hope I've answered all หวัง your ว่าฉันจะ questions, Louis. ตอบคำถามได้หมดแล้วนะลุยส์ Come, I've มาเร็ว something to show ฉันมี you. บางอย่างจะโชว์ There is มี one คำถาม question that หนึ่ง remains to be ที่ผม answered. อยากจะรู้ Why me? ทำไมผม Why ล่ะ tell me all of ทำไม this? บอกผมเรื่องนี้อ้าว Haven't you guessed yet? ยังเดาไม่ออกเลยเหรอลอจิก I've got an idea, but it might มีไอเดีย seem อยู่แต่ stupid. มันจะบ้ามากเลยเชื่อฉันสิ Am I one? I mean, ผมเป็นปีศาจอะ Would you like that? no, I ไม่ don't think so. ไม่คิดว่างั้นนะ I'm just a man, and that's ผม fine ก็ with ไม่ me. เข้าคนธรรมดานะ We are of the gods, Louis. Always เราเป็นส่วนหนึ่งของ have พระเจ้าแล้วลุยส์ been. As much as me, ตลอดแหละ you are คุณก็เหมื one อน of กับฉันนั่นแหละ us, Louis. You คุณ too คือหนึ่งในพวกเรา are ลุ a ยส์ demon. คุณก็เป็นเดมอนเหมือนกัน Serious? You บ้าปะเนี่ย know it. รู้อยู่ Deep แล้วใช่ไหมล่ะ down inside, you ลึก know ๆแล้ว I อ่ะ am คุณ telling รู้ you ว่า the ผม truth. พู Where ด do ความ you จริง think อยู่ that natural charismatic presence comes from? นั่น Your แต่ความรู้สึก talent เหรอ must already have manifested itself somehow. เชื่อละ Have you ever had any visions? เคยมีภาพนิมิตไหมก่อน Stop it, it's เอ้ยเดี๋ยว absurd. อยู่นะ Never นี่มัน found บ้ามากเลย yourself suddenly inside someone else's body เคยรู้สึกว่าตัวเองอยู่ดีก็ without เข้าไป knowing ร่างคนอื่นโดยที่ไม่รู้ไหม why. ไม่ Sleep? ในขณะที่หลับ That's how it often happens the first time. นั่นคือปกติ The วิธี spirit ที่เกิดขึ้น wanders นะ My mother unconsciously. can't have lied to me about that. It's true. อาชิบหายละ Your real mother would never have lied to แม่จ you. ริงของเธอไม่มีทางหลอกหรอกเด็ดหมายความว่าไงเนี่ยลุยส์ I would rather you ฉันอยาก found แค่ให้ this เธอ out รู้ from เรื่อง her นี้ own จาก lips, ปากของซา but ร่าเองนะแต่ it's ว่า important that you know มันสำคัญ Sarah ว่า is not your เธอควรจะ mother. รู้ว่าซาร่า What? ไม่ใช่ I'm sorry, แม่ you're เธอ a อ๋อ fighter. ไม่ผมคิดว่าที่มอตมาพยายามพูดก็คือปากไม่ใช่ปากของซาร่าแต่หมายถึงปากของแม่แท้ๆของเราหรือเปล่าแต่เอ้าแล้วทำไมแล้วทำไมแม่เราไม่ทำร้ายเราเหมือนกับอลิซาเบธอย่างนั้นนะฮะคือ เออ
แล้วซาร่าทำไมถึงแล้วกูลูกใคร This way, Louis. But you must know the truth ต้องรู้ความจริง before you ก่อนที่ commit an irreparable act. นายจะทำเรื่องบ้าๆไปมันเป็นไป You ไม่ได้ are my son. นะ Liar! ไอ้คนโกหกอ๋อมันไม่น่าไม่อยู่ตรงบันได Well, well. แม่ You're his bastard. ตอนนี้แกเป็นโจรของมันแล้วใช่ไหม For a fool. อย่าทำให้ฉันแกหลอกฉันได้เลยอย่าขยับนะ Everybody keep calm. ใจเย็นนะทุกคนอย่าพูดอะไรสักอย่างมันเป็นฉันยิงแน่ Not so clever now, are we? ไม่ฉลาดแล้วใช่ไหมตอนนี้ Last I found a way to put the pressure on you, Mortimer. Look, just calm down, ใจเย็น Monsieur. นะมองเซีย You stopped me from ending it all. แกหยุดฉันไม่ให้ฉันจบเรื่องนี้ทั้งหมดเพราะแกแหละแกต้องจัดการเรื่องนี้ Like, he's in your head. He's in your soul. แกไม่รู้หรอกว่าแกมันรู้สึกไงเขาอยู่ในหัวฉันเขาอยู่ในจิตวิญญาณฉัน ฉันไม่อยากจะรู้สึกนั้นอีกต่อไปแล้ว Not betray you. You're just like him. แกก็เหมือนกับเขาแล้วล่ะอ๋อชิบหายละทำไมบวกหนึ่งอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะมันชื่ออะไรนะเปรูเอทิกกับ Physiology อันนี้ก็คือ Diversion Monsieur, you don't know the whole story. You ought to let me help you. One more move and I'll shoot you down, you อ๋อ bastard. ไม่ใช่ไอ้เหี้ย You'll end up hurting yourself if you continue like this. There's no one to save here anyway. ไม่มีใครจะชิบหายละ So, แล้ว what are you gonna do now? เอาไงเล่า You ล่ะ just found out your true nature. แกเพิ่งรู้จัก What ตัวตนที่ difference แท้จ does ริง it make? แกมันจะเปลี่ยนไปยังไงล่ะเดี๋ยวนะมันโทษกูอ่านผิดคือลืมสีเขียวก็คือความอ่อนแอของมันลืม Ethics กับ Psychology Ethics กับ Psychology อันนี้ก็คือ Questioning Jack, I can assure you Jack, that what มั่นใจเลยนะว่า Lord just told me makes no มอเตอ difference. ร์ซึ่งสิ่งที่มันจะเพิ่งบอกฉันมันไม่เปลี่ยนไปหรอกแต่คิดว่าไงนะ And you don't even know it, Louis. No, Jack. เขาอยู่ใน it's the หัว contrary. แกแล้วแกไม่รู้ด้วย Everything ซ้ำ that's been ใจเย็น happening แจ็ค here has ทุก been อย่างที่เกิดขึ้นนั้น carefully planned by the Golden Order for months. ถูก And everything is วางแผน going โดยออเดอร์ exactly เป็น as นานแล้ว planned. Lower your weapon. ใจเย็นนะ It's all right. It's over. ไม่เป็นไรมันจบ You'll แล้ว make it through. And you're going to get your life นายจะได้ back. ชีวิตกลับคืน You're just like him. แกก็เหมือนกับเขา You นั่นแหละ are already. You can't see it, or you แก don't ไม่ want เห็ to น see it. มันใช่ไหมล่ะ but it's หรือว่าแกไม่อยากเห็นมันกันแน่แกไม่ได้แกมองมันไม่เห็นหรือแกไม่อยากเห็นมันกันแน่ In fact, I haven't got any choice. อันที่จริงฉันไม่มีทางเลือกอื่นนะหรอก You เรา know มี very ทางเลือก well what will happen รอ to นั่น you แหละ if you shoot me. นายก็รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายิงฉันไม่ต้องมีจุดอย่างนั้นนะ You're going to be held accountable, and you will lose everything. นายจะเสียทุกอย่าง Starting นะ with your freedom, and then your อิสร head. ภาพของนายแล้วก็หัวเนี่ยใครบอกนะ ฉันไม่สนใจ Not ซะหน่อย about yourself, maybe, but what ไม่ about สน your ใจตัวเอง daughter? แล้วลูก It สาว wouldn't be ล่ะ the same for her, would it? Shut up! Shut เงีย up! บซะ She will be เงียบซะ alone in a world เธอจะอยู่คนเดียว you ใน know โล is ก hostile. ชื่อ What will become of her? คุณรู้ That's true, but Don't มัน abandon จริงแต่ her. Not a second time. อย่า It's ทิ้ง your เธอนะ last chance, ครั้ง my เป็นครั้ง friend. ที่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว It's over. Come now, mister. you know what I told you. Evil and good รู้ไหมสิ่งที่ depend ฉัน on พูด you and not on your nature. Yes, it's true, and the same holds true for all of us. Monsieur Peru, I am Monsieur willing Peru. to overlook this latest. ผมนั้น thank- ผมนั้นตั้งใจที่มองผ่านเรื่องรอบที่แล้วนะ Son for that. แต่ I คุณ think, ต้องขอบคุณ however, that you ought to take your leave for your good and ours, ยังไงก็ตามผมขอให้คุณ as ไปได้แล้ว well as that of your daughter. เพื่อความสุขของคุณเองแล้วลูกสาวของคุณโอ้ยเฮียกูใช้ของไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกดิวตอนคิดว่ามันของไม่ค่อยนี่แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะสุภาพ Not นี่พ่อคุณเหรอ too shaken up. You've ไม่เป็นไร experienced ใช่ไหม many significant events since your หล arrival. บมาที่นี่ก็เจอหนักเลยเนี่ย To tell you the truth, I Oh, don't get dang much it. time to ask myself those questions. Quite ไม่มีเว right. ลาถามได้กับ Best ตัวเองหรอก not to react to all this ก็จริ too งละ suddenly. Take some time to think เสียเวลา about สักหน่อยนะ it. For now, I think you ought to ตอนนี้ฉัน find คิดว่า Sarah, my son. You นาย want จะต้อง to ไปหา talk ซาร่า things ใช่ไหม over ลูก with ชาย her. So she's been lying to me แต่ all ว่า along? เธอโกหกผมมาตลอดเลยเหรอ Let her justify herself. ให้เธอตัดสินใจตัวเองดี What's กว่า done is done. สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็เกิดขึ้นไปแล้ว Sarah must explain herself. ซาร่าจะต้องอธิ You บาย must clear the air. ตัวนายเอง We'll have all the time we need to talk afterwards. But all in good time. Before you ซึ่ง join มันจะ her, เป็นคนดีหรือคนไม่ I'd ดี like to give you แต่ก่อน something. ที่จะไป As เจอ a เธอ ฉัน demon, อยากจะให้บางอย่าง I would กับ like to นาย introduce you to your first talent.
ในฐานะปีศาจ Open your mind, my son. เปิดใจซะ Relax. ลูกชาย You รีแลกซ์ hold immense นาย power. มีพลัง It's already there. มันอยู่ข้างใน inside อยู่ you. แล้วข้างใน Empty your mind เปิด of ใจออก all มา thoughts. ไม่ใช่ Just เคลียร์ let หัว me ให้โล่ show ง you the way. I ให้ฉัน should แสดงวิธี Open your mind. มึงหลอกกูรั่ว Hear my voice. เปิดใจ Feel ซะ the ฟังเสียงของฉัน vibrations and listen to what has been happening to you deep inside, but which you have been concealing. Trust yourself. เชื่อในตัวเอง It's all มันอยู่ในนั้นมาตลอด already in there.ผม I can hear something. ดิ้นบางอย่าง Now breathe. แล้วก็หายใจเข้าไป A sound very เสียง very แต่ faint. มันเบามาก ใช่แล้ว Concentrate on it. ตั้งสติกับมันสิ My voice is growing fainter. เสียงของฉันจะค่อยเบาลง แต่ฉันก็อยู่ที่นี่ เสียง Whispers, กระซิบ words, คำพูด mixed voices. ผสมกัน Focus on one of them. Don't be afraid. โฟกัสหนึ่งในเสียงนั้นสิอยากรู้ว่าได้ I sense a stream. รู้สึกได้ถึง Some ความ words โมโห are clear, but not all of them. Let them บาง enter คำนั้น into your ได้ยิน mind. แต่ว่าไม่ได้เคลียร์ Hear เห็น them. พวกเขา Now, ตอนนี้ now I can hear a clear ได้ยิน voice. เสียงเคลียร์ Well แล้ว done, Louis. ดีมากลุยส์ Congratulations. What ยิน was ดี it? ด้วย You คืออะไร are เนี่ย now able to read ตอน people's นี้ก็คือ minds. อ่านใจคนอื่นกัน What? ฮะ You heard me. ดี From แล้วนี่ now on, ตอนนี้ whenever a human speaks to you, ไม่ว่า you มนุษย์ will พูด be กับ able to นาย read their current นาย thoughts. จะดิ้น So ความ if you คิด need to know ปัจจุบัน something ของเขา particular from someone, all you have to do is make them think about it. กูได้ mind reading มาเฉยเลยเอ้ยทำไม OBS มันมืดหรือเปล่าทำไมหน้าจอกูสว่างแต่นี่มืดวะผมไปปรับฟิลเตอร์เลยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้ยก็ดูปกติช่างมาเถอะ But That- I'd be violating their minds, wouldn't I? No, Something no, like- nothing มัน of จะ the sort. ทำให้ You won't really วิ be ญญาณเขาแปลก penetrating หรอ their psyches. ไม่ Let's just say you'll be เอาเป็นว่าเรียกว่า picking up จับสัญญาณ residual มากกว่า signals emitted ที่ by their thoughts. ถูกปล่อยมา It จาก isn't ความคิดพวกเขา intrusive at all. Rest assured. There มันไม่แย่ are เลย also จ a ริง few rules you need to know that ๆแล้วก็ govern ต้องมี this แล้วมีกฎ talent บางอย่างที่นายต้องเข้าใจด้วย between ourselves. You can read the thoughts of demons as ว่า well นาย as สามารถ of อ่านความคิดของ humans. But ปีศาจได้เหมือนกัน be careful. แต่ระวัง A ตัว demon ด้วย more experienced than yourselves will know that you are spying. ก็คือ And สัตว์ประหลาดที่ก็คือสัตว์ประหลาดที่มีความสามารถ จะรู้ว่านายกำลังสปายคนอื่น often อยู่ react quite แล้วบาง violently. ครั้ง It's considered bad ปฏิบัติ form to play around แบบ the psyche of แล้วบางครั้งก็จะแบบว่าเรียกแบบว่าไม่ดีเท่าไหร่ a demon. It's a question of courtesy. But let's be clear. แต่เรา What is แต่ขอ most เคลียร์ว่า considered bad form is getting caught. So I would อย่า advise โดนจับละกัน against trying to read the thoughts of Gregory, for example. ก็คืออย่าไปฟังความ Yes, the old เห็นของ crop เกเกอรี่หรือ is โฮม touchy and rather a stickler about the conventions. On that note, go and see Sarah, Louis. Otherwise, she might leave without you. We'll continue this discussion Something, later if you. เกเกอรี่ไม่ใช่โฮมเหรอวะก็เกเกอรี่ก็คือโฮมเนี่ยโอ้ยแม่งทุกครั้งที่กูเห็นหน้ามันกูก็แบบตกใจชิบหายเลย Just เราค่อยมา join คุย me ที in หลัง my study when you've finished. มาหาฉันที่ห้องสตาร์ดี้หลังจากเสร็จอ๋อมีแต้มด้วยเหรอเนี่ยอ๋อก็คือได้3แต้มคืนตอนที่แดกดิวต์แล้วโอ้ยกูใช้ดิวต์ตอนไป You're right. I need to go now. See you later, Father. เจอกันนะครับคุณพ่ออีกอย่างห If นึง you want to know the truth ถ้าอยากจะรู้ about เกี่ยวกับความ your จริงเกี่ยว birth, ask her about Paris. ถ้าอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับวันที่นายเกิดถามเธอเกี่ยวกับปารีส 1763 1763 at 12 Rue des Martyrs. That's ที่ where 12 she Rue des Martyrs disemboweled your mother to steal you from me. ดิเซมบาวเลยวะนั่นคือวันที่เขาขโมยนายไปจากฉัน It's not that I regret all these discussions, but I must hurry to the wharf. ครับกูลืมอ๋อเพราะผมไปปรับไบรท์เนตในหน้าจอหลักหรือเปล่าผมก็เลยมองเห็นว่ามันมืดคุณยิงเธออย่างเลือดเย็นเลยนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่นั้นมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยฉันควรเรื่องส่วนตัวงั้นเหรอฉันพูดถึงชีวิตของน้องสาวฉันนะเธอคืออีกครึ่งหนึ่งของฉันเลยนะใจเย็นเอมิลี่ใจเย็นลุยส์อย่ามาใกล้ฉันนะบอกเตือนแล้วไงถ้าฉันฉันเตือนอะไรยี่เดี๋ยวเอมิลี่มันฮิลส์ราวใช่ไหมไอ้นี่เอมม่าเนี่ยอะอ๋อเฮ้ยมันมีไฝที่เดียวกันด้วยนะไม่ใช่ไฝที่เป็นตุ่มอะอันนี้ก็เอมิลี่ใช่ไหมถ้าเอมิลี่อ่ะก็คือ psychology เราต้องใช้ psychology ถ้าจะ logic ห้ามโอเคโอ้แต่แล้วถ้าเป็น Emma ก็คือ manipulate กับ questioning แต่สรุปนี่คือ Emily จริงๆใช่ไหมแล้ว Emily ก็คือคนไหนอะคนไหนที่ว่าเราเจอที่ท่าเรือ Emma ก็คือเป็นน้องสาวของ Emily เป็น twin sister คือฝาแฝดใช้ชีวิตอยู่ในความใช้ชีวิตอยู่ในด้านเป็นเงาของพี่สาวของเธอเอมม่าใช้ตัวตนเดียวกับเธอแล้วเอมิลี่เป็นดัชเชสแห่งอังกฤษ As regular visitor Emily accepts a Gregory home invitation to come to the island อันล่าคือทัสไทเทโรเอมม่าทำให้เธอมาจะมองไปหน้าแล้วที่กูจะท่าเรือนี่ตัวไหนอะโลจิกไม่ได้ psychology Emily put the weapon down วางอาวุธลงนะเธอจะต้องชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็นะเอาจริงทุกคนเราก็ทำข้อผิดพลาดกันได้แต่แหละดูเธอสิเอมิลี่เธอก็ได้จ่ายราคาของเธอไปแล้วฉันโดดเดี่ยวแล้วตอนนี้ฉันขอโทษนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันไม่มีทางเลือกจริงๆเงียบปากไปซะเธอมีทางเลือกแล้วแหละเธอใช้ผู้คนเพื่อที่เธอใช้คนอื่นเพื่อความปรารถนาตัวเองขอโทษนะดัชเชสแต่เราอยู่ในวงการเดียวกันเงียบซะแล้วสำหรับเอมม่าเธอรู้อยู่แล้วไม่เอมิลี่ฟังฉันนะเอมิลี่พูดว่าไงนะอุ๊ยนะเขียวไซโคแดงโลจิกไซโคเดเวอร์ชันอุ้ยอันนี้ฟรีคุณไม่เหมือนกับเธอไม่ว่าคุณหรือเอมิลี่ไม่ว่าคุณหรือซาไม่ว่าคุณหรือเอมิลี่หรือซาร่าก็คือคุณไม่เหมือนกันนั่นแหละคุณพยายามช่วยผมแล้วผมเชื่อคุณเอมิลี่ไม่เธอเป็นคน loyal แต่ทำไมซาร่าถึงไปเทเอมม่าล่ะโอเคน้องสาวเธอพยายามจะซ่อนบางอย่างโอเคไหมแล้วก็ไม่ควรจะมีคนหามันเจอเธอก็คงไม่บอกใครหรอกว่าจะโดนทรมานแล้วทำไมต้องฆ่าเธอล่ะน่าเศร้านะเอมิลี่สิ่งที่อยู่ในตัวเธอนั้นมีวิธีที่ไม่มีใครต่อต้านได้ฉันกำลังจะไปฉันกำลังจะไปพาเธอออกจากที่นี่ด้วยซ้ำพระเจ้าเอ้ยแล้วทำไมคุณพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยEmily, all I ask is that you let me tell the truth, but you'll never believe me. You leave me no choice. I'm going to kill her, Louis. เชื่อละEmily Mortimer's a demon. Emily Mortimer คือปีศาจนะต้องตัวเลยหมายความว่าไงมอร์ติมอร์น่ะอยู่ตั้งแต่ยุคของครูเสดที่3แล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเขาบอกว่าไปยุ่งกับเรคคอร์ดเพื่อที่จะเมนเทนไอเดนติตี้ของตัวเองอุ้ยกูเหนื่อยมากเลยนะทำไมเล่นเกมเชื่อนี่เหนื่อยจังวะซึ่งสาบานได้เลยว่านั่นคือความจริงอะไรนะเขาลุยฉันDo you realize what you are asking me to believe? รู้ใช่ไหมว่ากำลังขาให้ฉันขอให้ฉันทำอะไรจะให้ฉันยอมรับเรื่องนี้ได้ยังไงอะเราอยู่ใน Golden Order นะก็ต่อต้านเรื่องนี้รู้ไหมไอ้สิ่งที่เราเจอหลัง
ชิมนี่ไอชิมนี่ที่เราไปหมุนผมไม่รู้ซ่านั่นคือของจริงทั้งหมดมันมีลายมือเดียวกันหมดปีศาจเนี่ยนะใช่ในอะไรวะใน study room อ่ะมีแผนภาพต้นไม้ของ Mortimer Family Tree อยู่ Just one per generation since the Third Crusade ตั้งแต่ครูเสดที่3พวกเขาชื่อวิลเลียมมาตลอด Look, I'm going to believe you. ฝั่งนั้นฉันจะ You're taking me for a ride. Unfortunately for us, น่าเศร้าสำหรับพวกเรามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างเรื่องราวแบบนี้ก็ได้ ฉันเชื่อเธอก็ได้ Thank him. ขอบ You คุณ owe him your เขาซะ life. I have always been very lucky to have him as my son. ฉันรู้สึกดีมากที่มีเขาเป็นลูกชาย I really thought my next breath would be my last. Well, anything's possible. This is no time to be. แป๊บหนึ่งนะผมมีคนส่งข้อความมาผมต้องตอบแป๊บหนึ่งโทษมีคนส่งข้อความมาผมต้องตอบ Just help me climb aboard this ตอน boat นี้ถึงเวลา and ที่ let's ต้อง get ไป off แล้วล่ะ this cursed island. No, ไม่ I'm not going ผม anywhere. ไม่ไปไหนนั่นแหละแล้วคุณแม่ก็เหมือนกันจนกว่าแม่จะบอกผม For ทุกอย่าง crying out loud, what are you talking? No, not อ๋อไม่ now. ไม่ใช่ตอนนี้ Make him not want to know. อย่าให้เขารู้ไอ้จุดที่อยู่ข้างหลังคืออะไร Paris, ปารีส 1763 หมายเลข 12 on Rue des Martyrs. ดูเจ็ดมักเทียไม่ I beg you, please ได้ trust โปรด me. เชื่อฉัน He's เถอะ manipulating เขา you. พยายามจัดบงการลูกนะเราต้องไปแล้ว Can't ปารีส you see he wants ไม่เห็นหรือไงว่าเขาต้องการ and he'll ลู do กนะ anything to turn แล้ว you เขาต้อง against me. จะทำทุกอย่างเพื่อ Number 12 ให้ on ลูก Rue des ต่อต้าน Martyrs. He หมาย had เลข to pay for what he 12 did to me. เขาจะต้อง I จ่ายละสิ่ง panicked. ที่เขาทำกับฉัน There she was ฉัน with แพ the นิคนี่ baby do. I thought it was the right time to touch it, To but when touch it by disembowelling her and stealing me from. disembowelling แปลว่าอะไรวะ disembowelling ก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจอะแต่ว่าในเมื่อพูดมาอีกรอบการไม่แสดงตัวไม่ใช่ disempowering จะกดไงนะ the girl was bowing b e w e l ถอดชิ้นส่วนควักควานไส้ฟุงออกนี่ไปควานไส้แม่กูมาเหรอ already condemned to die. ไอ้ผู้หญิงคนนั้นจะตายอยู่แล้ว She meant nothing to him. And ที่ไม่นัดหมายถึงว่าผู้หญิงคนนั้นมันไม่มีความหมายต่อมอร์ติเมอร์หรอก I absolutely had to find a way ฉัน of ต้องหาวิธี stopping ที่จะ him. หยุดเขา Couldn't let him reproduce. I had to stop him propagating himself. Did you lost your mind or what? นี่บ้าไปแล้วหรือเปล่า Stop him by stealing a baby. หยุดเขาด้วยกัน Multiplying. I had to do something. ทำไม It took ฉันต้องทำอะไร years สัก to อย่าง pick เนี่ย up his trail again, Louis. ใช้เวลานานมากเลยกว่าฉันจะเจอเขาอีกครั้งหนึ่ง I couldn't bear to be apart from you. I looked after you, fed you, raised you like a mother. I am your mother. ฉันคือแม่เธอนะ I know. You ผม always รู้ took care of me. คุณดูแลผมมาตลอด my whole life ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต to ฉันที่จะ teaching สอน you เธอ to distinguish between right and wrong. เพื่อให้เธอรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเพื่อให้เธอมีทางเลือก You are not like him. เธอไม่เหมือนเขานะ You never told me. แต่แม่ไม่เคยบอกผมเลยแม่ก็อยากบอกนะ แม่เกือบบอกลูกหลายรอบ You ด้วยซ้ didn't though, did you? ำแต่แม่ก็ไม่ได้บอกใช่ไหมล่ะทำไมล่ะ I don't know, Louis. I couldn't. ทำไม่ได้ Not after Venice. ไม่นะจากเวนิส Talk to me about Venice. พูดกับเวนิสหน่อยอ๋อไม่นะ Louis, let's แม่ go. ลุยส์ไป I'll เถอะ tell you เดี๋ยวแม่จะบอกทุกอย่าง everything หลัง once จาก we กลับ get ถึงบ้าน home. Now come. You Tao nói mà never đâu. wanted us to speak about it again. แม่อยากให้เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะวินเทอร์ Do 1791 you remember? แม่จำได้ Louis, ไหม no. We หรือไม่นะ agreed to never speak about it เราตกลง again. กันนี่ว่าจะ Now ไม่ I คุยเรื่องนี้อีก understand. We were on the trail of a businessman. We broke into his place one night. We ran into his wife. Not that, Louis. It's ไม่ใช่ in ลุยส์นั่น the อดีต past. ไปแล้ว She too was pregnant. เธอ Was ก็ he Mortimer's แพรกเนน as เหมือนกัน well? เขาคือมอเตอร์มอร์เหมือนกันหรือเปล่า Yes. ตอบมา What became of the child? แล้วเด็กคนนั้นเป็นไง ฉัน For ให้ him คนอื่นไป too, you became his mother, didn't you? No, I gave him to a couple who couldn't have children. อ๋อก็คือแม่เอาเด็กคนนั้นให้คนอื่นแทนที่ไม่มี I ลูก saved all of you, Louis. Iฉัน gave you a normal life. 9.
Louis, yes. 9 I made หรือ mistakes ใช่ in the past, ฉันทำเรื่องผิดพลาดในอดีต but แต่ now ตอนนี้ I'm ready เรา to พร้อมที่จะ Consider me a mistake? คิดว่าผมเป็นผิดพลาดหรือเปล่าไม่ใช่ลู You ก are what I am most proud ลูกคือ of สิ่ง in ที่ my แม่ whole ภูมิใจ life. มากที่สุด You are good. ลูก You คือคน fight ดี to do right. ลูกสู้เพื่อ You are สิ่งที่ถูก not ต้อง like ลูกไม่เหมือนเขา Still, he is my father. แต่เขาก็เป็น Why พ่อ did ผ you มนี่ steal me? ทำไม You ต้อง don't ขโมย want เนี่ย to know, believe ลูกไม่ me. อยากรู้ But หรอก once เชื่อ in สิ your life, be honest. ครั้งแรกในชีวิต Why อี all กสัก this ครั้ง mess? เถอะบอกหน่อย Why สิ do you have it in for him so much? Why? Because I'm his daughter. เพราะฉันคือ I know what he's doing. ลูกสาว I เขา see he has his eye on you. He's hovering around you, Huh? tempting you. He did it to me before you. And if you don't live up to his expectations, ก็คือถ้าไม่ทำตามความหวังแล้วก็เขา Is จะ that what happened to ไล่ you? ส่งออกไป I wasn't เกิดขึ้น good นี่ enough for him. แม่ So he ดีไม่พอสำหรับ rejected เขาก็เลยปฏิเสธแม่ He แต่เขาทำไมเนี่ย tried to initiate me, but it would seem I am เขาพยายาม unable to develop his เขาพยายามจะinitiate น่าจะการเริ่มการอะไรสักอย่างฝึกสอนมั้งไม่รู้สิแต่ว่าเหมือนแม่ไม่สามารถใช้พลังได้ I can't withdraw my mind from my body. I get อ่ะ it. เข้าใจแล้วเหตุผลที่แม่ขโมยผมมาเพราะว่าเขาไม่ได้รักแม่ใช่ไหมล่ะ He doesn't love เขา anyone. ไม่รักใคร Louis. สักคนเลยลุยส์ Don't be taken in. You are my mother. แม่ Whatever คือแม่ของ you've ผม done, ไม่ว่าแม่ I ทำอะไร can't ก็ take ตาม that away from you. แม่ก็คือ Doesn't แม่ผมอยู่ excuse everything, but แต่นั้นก็ไม่ใช่ in เหตุผล time we will find a way of putting it all behind us. Oh, แต่อีกไม่ thank นาน you, เราก็จะ Louis. Thank you. เป็นแต่ I เรา will จะทิ้งเรื่องนี้ไว้ข้างหลัง never เอง lie to you again. ขอบคุณลุยส์แม่ Come จะไม่ on. โกหกอีกครั้ง Let's มาเร็ว go. ไปกันเถอะ No, mother. ไม่ I'm แม่ not going back with you. ผม I จะไม่กลับ can't. ไปกับ What do แม่ you mean? ทำไม่ได้ Louis, ไม่เขาว่าไง you ลุย can't ส์ stay อย่างนี้ here. ไม่ได้ You นะ don't เขาจะ Worry about me. อย่า I ห่วง have กับ to ผม stay. เลยผมต้องอยู่ I still have a lot to ผม learn. ยังมีหลายอย่างที่ต้องเรียน You รู้ go. กับแม่ไปเถ I'll อะ see ลุ you ย in ส์ Paris. Don't เดี๋ยวเจอ worry. ที่ปารีสอะ Here, นี่ this is yours. นี่ของแม่มีแต่ปืนตก Don't งั้นนะ forget, Louis. อย่าลืมนะ You've Louis. got the lance. You can beat him. ลูก If มี you hit ห him อก with it, ลูกฆ่า he เขาได้ won't be able to escape from his mortal envelope, and he will die with it. ถ้าลูกเอาหอกนั่นแทงเขาแล้วก็เขาจะตายในร่างนั้นแหละโอ้ยเฮียกูใช้ไอเทมมาเยอะมากเนี่ยกูไม่คิดว่าดิวทอนมันจะโกงขนาดนี้อะแล้วก็ดอยอยู่ไหนอะกูไม่เจอมันเลยนะเดี๋ยวก่อนก็ดอยอ๋อไม่นั่นมันก่อนที่เราจะไอ้นี่หว่ามันคนละฉากกันกูเหนื่อยว่ะเกมเนี้ยผมอัพ1 2 3 4แล้วกันนะไปอีกหน่อยแล้วกันนะRational and open. เที่ยงตรงแล้ว My whole life เปิด swimming ใจ in lies. ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่ในอยู่ในความโกหก Emily. Emily. What a waste. เสียดายจังเลย ไม่ใช่เสียดายจังเลยน่าเศร้าจังเลย I have to learn everything all over ฉัน again. รู้สึก I'm a demon. ไม่รู้สึกอะไรเลย I age ฉันเรียนรู้อย่างเลยนี่ ฉันคือปีศา I จ can mentally manipulate people. I don't even know if แก่ it's a ช้า good thing or a curse. มีรู้สึกว่านี่คือคำสาปหรือเรื่องดีเนี่ยให้กูเรียกคำสาปแล้วกันนะ Frankly, I feel like I'm cursed. รู้สึกเหมือนโดนสา I ป hope เล I'll ย be able to control this new skill. หวัง Otherwise, ว่าจะ my life ควบ will คุ be ม hell. ความสามารถนี้ได้นะไม่งั้นชีวิต What a บ้ามากเลย mess. เวรเลย Come on. Yo, Man nah. up, Louis. I'm still the same old me. ฉันก็ยังเป็นตัวเองอยู่นะ Demon or not, ไม่ว่าจะเป็นปี I'm ศาจ still หรือ in ไม่ charge of my actions. ฉันก็ยัง And ควบ this คุมการกระทำตัวเอง father, I know nothing about. แต่ว่าฉันไม่รู้ตัวเกี่ยวกับพ่อเนี่ย I've ใช่ still got a lot to ฉันมี learn. หลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ It's enough to drive you crazy. Everything I believed in, nothing holds true anymore. ทุกอย่างที่ฉันเชื่อนั้นไม่จริง I อี need กต่อ to ไปแล้ว find some answers. ต้องไปหาความจริงแล้วล่ะ There's no way of being alone for a minute. กูขอฟาร์มของห้องก่อนนะ มีอะไรเพิ่มบ้างไหม คือแบบของหมดอะ you know ใช้เยอะไปหน่อย ไม่มีหรอ อุ้ยเยลลี่ Honey, the remedy of the gods.
เคไม่มีแล้วละไม่ใช่พ่อแล้วนะแกก็Good day, Louis. สวัสดีลุยส์ I think it would be good to talk. น่าจะได้เวลาที่จะคุยกันแล้ว How นะ are you feeling? อะไรเป็นไงบ้าง I don't know. ไม่รู้สิ I understand. ฉันเข้าใจ I heard that ฉันได้ยินว่าวิลเลียมนั้นคุยกับนาย last about our เกี่ยวกับ nature พวกเรา and our family. และครอบค It's รัว a ของ good เรา thing, มันก็เป็นเรื่องดีนะ but you must be a bit shaken up. แต่นายจะ That's ต้อง the แบบว่า least you can say. I bid you นายจะต้องแบบว่ากลัวมากเลยประมาณนั้นแหละ welcome among us. แต่ขอยินดีต้อนรับสู่หมู่พวกเรา Knowing นะลุยส์ William, he รู้ว่าวิ probably ลเลียม didn't go into any detail เขาก็ about คงไม่ได้ our family. ลงดีเทลลึก So เกี่ยว if กับ you ครอบครัวหรอก have ดัง any นั้น ถ้ามี questions, คำถามอะไรแล้วก็ don't hesitate to ask. ถามมาได้เลย How long has our family ครอบ been ครัว in เรานี่อยู่ existence? มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย We have been here since the very beginning. เราอยู่ตั้งแต่จุดเริ่ม What do ต้น you mean? หมายความว่าไงอ่ะ Are you trying to get information from me? No, not at all. I was just wondering why that particular question seemed to ก็แค่อยาก disturb รู้ me. เฉยๆว่าทำไม Let us คำถาม not นี้ทำให้ insist คุณไม่พอใจ then. You yourself weren't very convinced by the question, it seems. มึงชื่ออะไรนะอ๋อก็แค่ถามไหมว่าบอกว่าเราอยู่มานานขนาดไหนอะตั้งแต่จุดเริ่มต้นชื่ออะไรอะ How many of us are there มึ in ง the บอกให้กู family? ถามเนี่ยมีเรามีกี่คนเหรอในครอบครัว brothers and sisters. เรามีพี่น้องทั้งหมด8คน What do you mean by brothers ทำไม and พี่ sisters น้อง if we can change ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน bodies? ร่างได้แล้วไอ้แบบพี่สาวน้องสาว We have retained the human habit. อ๋อก็คือเรา When แบ we บมี first ร่างกาย come ที่ into เรา this world, สน we เท่า retain a certain attachment to our first envelope. If we are born as a man, we are ถ้าเกิด brothers. ก็เกิดว่าตอนที่เรามาถึงโลกนี้แล้วเราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วก็คือเรากลายเป็นเราก็จะเป็นเราเป็นชายนะครับ If we เลิฟ are ชายตลอด born woman. ถ้าเป็นเกิดมาเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงตลอ But ด I ไป must admit, it แล้วต้อง has บอกเลยนะว่า absolutely no มันไม่ real สำคัญหรอก importance. มันก็แค่ร่างกาย Bodies. Well, tell me then. แล้วบอกหน่อยว่า Are there มี any other ครอบครัวอื่นเหมือน families like เราหรือเปล่า There are officially 7, but Mi we'reทั้งหมด the 7 oldest ครอบ and ครัว therefore the most powerful. แต่เรานะคือครอบครัวที่เก่าแก่ที่สุด Is there a head of the มันมี family? หัวหน้าครอบครัวหรือเปล่า เดี๋ยวก็เห็น You'll เอง meet them all, of course. นายก็จะเจอทุกคนในนั้นแน่นอน ตอนที่นายพร้อมแล้วนะเพราะเขาสร้างเราแล้วก็สร้างกฎ especially โดยเฉพาะ our พ่อของเรา father. As for our mother, แล้วสำหรับแม่ข she องเรา retired from the political stage. We don't see her much anymore. I ก็ think แบบ that ว่า the เลิกเล่นการเมืองในครอบครัวแล้ว เราก็ไม่น่าจะเห็นเธอบ่อยแล้วล่ะ questions simply bore her. คิดว่าคำถามพวกนี้จะทำให้เธอเบื่อแล้วนะ What's Lord Mortimer's problem? แล้วปัญ I หา think เรา he เป็นมาคือ allows อะไร himself to be devoured by a need for recognition. Has he always been like that? More or less. มันเป็นงั้น But ตลอดหรือ thinking เปล่า about ไม่มาก it, ก็น้อย I แต่ว่า believe that ลอง the คิดเกี่ยวกับ birth เรื่อง of นี้สิ our จะคิดว่า latest sibling greatly accentuated his discomfort. การก็คือลูกพี่ของน้องล่าสุดของเราทำให้เขาไม่ค่อยพอใจเหรอ Do you think he's jealous? เขา I อิจฉา didn't เหรอ realize you were so good at behavioral analysis. ไม่คิดเลยว่านายจะเก่ง Indeed, ขนาดนี้แน่นอน William certainly is prone to jealousy. วิลเลียม Finding ชอบ one's อิจ place, ฉา notably in the eyes of our father, is not easy. And we each do what we can to succeed. But I can't justify ไม่ this ได้ดู perpetual rebellion against our rules. I see. There is still มี much หลายอย่าง to ที่กูต้อง learn. เรียนรู้ Yes, ใช่ it's กูก็ยังไม่เข้าใจมึงพูดเรื่องนี้ You've got some catching up to do, my boy. ใช่ One แล้ thing ว you must understand แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้า regarding ใจนะ any disagreements that might arise between William and myself is his position with regard to mankind. นะ ก็คือไม่ว่าไงก็ตามไม่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ความอะไรนะ decision หมายถึงว่าdecision ตัวเลือกของฉันหรือว่าไม่ใช่หมายถึงว่าแม้ว่าไงก็ตามที่เราทะเลาะกันแต่ว่าความเห็นของเขาก็คือเพื่อมนุษยชาติทั้งนั้นแหละเหรอ What do you ห mean? มายความไง Well, อ่ะ for centuries we've เป็น been trying หลายศตวรรษแล้วที่เราพยายามจะช่วย therefore preserve humanity. รั Monarchies กษา are มนุษย์เอาไว้ simple and practical. They enable รา us ช to วงศ์น่ะ inspire นั้น humanity ง่ายเรียบง่าย efficiently. แล้วก็มีพลั But ง I can't understand why แต่ William ไม่เข้า wants ใจเลย to ทำไมวิลเลียม replace ต้อง them with การเปลี่ยนมันเป็น democracy. ระบบประชาธิปไตยเหรอ But if your intention is not to dominate the human ในเมื่อ race, ไม่ได้ปกคร why อง not let ม them นุษย์ be ทำไม master ไม่ of ให้พว their กเขา own จัด destiny? การเองล่ะ I perfectly understand this type of reaction ฉัน from เข้าใจ you. นะ Less ว่า from นาย William. ทำไมนายคิดอย่างนี้แต่ The ไม่ main เข้าใจ thing เลยทำไม you're วิลเลียมคิดอ lacking ย่างนั้น is time. Man is transient,
And one of his particularities is that he does not learn from the errors of his peers. He uses up an incredible amount of energy building and destroying whatever he himself has put into place. If we weren't here to help them, ถ้าเราไม่ได้มีที่ช่วยเขาแล้วก็นำทางเขามั่นใจเลยว่ามนุษยชาติก็คงจะล่มไปแล้ว We are eternal. เรานั้นถาวรนะ When ลู we อิส plan ahead, we do it for the long term. ตอนที่เราวางแผนเพื่อลองก็คือว่าเพราะว่ามนุษยชาตินั้นอ่อนแอแล้วก็อย่างงู้นอย่างนี้งั้นก็เลยบอกว่าจัดการควบคุมพวกมันจะง่ายกว่าให้มันเป็นเลือกกันเองงั้นเหรอ Depotism คืออะไรอ่ะเฮียเล่นเกมนี้ก็คือบอกว่าปวดหัวว่ะ Depotism เผด็จการ Yes, I understand, but เข้าใจนะแต่ว่านั่น that's มันเหมื more อน like tyranny, isn't it? ทรราช It's all เจอนี่ทรราชปะ question of มัน your ก็ point ขึ้น of อยู่กับ view. มุมมองเลยนะ From man's point of view, จากมุมมอง I ของ can understand บุรุษ how he เขา would เข้า have ใจ that ว่า impression if ever he เขาจะรู้สึก found ไง out. ถ้าเขาเจอ But don't forget your แต่อย่า true ลืม nature from the ธรรม demon ชาติของเราเองนะ In other words, จาก ours, มุมมองของ letting man ปี do ศา as จ he thinks fit would equate to การ letting ปล่อยให้มนุษย์ race การ to his ปล่อยให้คนทำในสิ่งที่พวกเขาทำได้การทำในสิ่งที่พวกเขาควรทำ demise. But นั่นมันจะดีกว่าเขา what เอง about man's freedom to choose? และ That เกี่ยวกับอิสร is ภาพของ man's คนล่ะ worst enemy, นั่น Louis. คือศั Imagine a ตรูของ creature that dies พวกมันเลยนะ without reaching the age อิสรภาพคือศัตรูของพวกมันเองเลยนะ It remains a child. We have to help him. จะต้องช่วย Otherwise, พวกมัน he will put ไม่งั้น himself in danger. เขาจะทำร้าย It ตัว has เอง taken centuries for our family to establish relative peace ใช้เว between ลาเป็นศตวรรษเลยกว่าเราจะมี Thanks ควา to ม this สงบสุข policy, we ของ have พวก been เรา able เอ to ง decide everything by confining the other families to subordinate roles. And now William is ตอนนี้ obsessed วิลเลียม with นั้นต้องการที่จะ disrupting ทำลายทุกอย่าง Peace between demons? ความสงบสุข What do you ระหว่าง I'm ปีศาจ not เรา talking ห้องไหน about conflicts within our family. จะไม่อยากจะพูดถึงความ If ข้อ that was all ขัด there แย้งระหว่างครอบครัวเลย was, นะ everything would be fine. But several other families, แต่ว่าครอบครัวอื่น younger น่ะ but nonetheless powerful, are trying to upset the balance. At คิด present, ใหม่กว่า we แต่ว่า dominate ก็ most of the มี major พลัง countries around the ตอน globe. นี้เรา And some families ตอน are นี้เราควบคุม pushing via หลายประเทศ less ที่ influential countries ใหญ่ to รอบ gain โลก ground. Do you understand? As best I can, นะ yes. กูพยายาม When จะ the เข้าใจ time เองอยู่ว่า comes, พวกมันทำ you เชี่ยอะไรกัน must take up a เมื่อเวลามาถึง position on the political chessboard. I นายจะต้อง only เล่น hope เก your มการ father เมือง doesn't take you down with him. แต่หวังว่าพ่อของนายจะไม่ได้ลากนายลงไปด้วยนะ Are you offering me an alliance? คุณต้องการจะ I do ทำ not พิธี believe นี้กับ that ผมเหร just อ because your father is mistaken, all is lost for you. You owe William nothing. อ๋อ So คือลุยส์ฉันคิดว่านายไม่ได้มีนายไม่ได้มีอะไรติดค้างกับวิลเลียมเลยนะ แล้วเราทำอะไรอย่างงี้ there's nothing obliging ไม่มี you อะไร to สักหน่อย support ที่ him. ต้องนาย I ต้อง want ส you ปอ to ร์ต make พ่อ an ของนาย informed choice. Now ฉันอยาก go ให้ and นาย see your father. เลื See อก what he นะ has to ตอนนี้ say. ไปหาพ่อนาย And ซะ then think it over very carefully. That's exactly what I intended to do. แล้วคิด Thank you. แล้วดูว่าพ่อนาย Don't คิดนะ mention it. If I've been able to help you in ถ้าฉันช่วย any way, นายในทางใดทางหนึ่งได้ก็เอาเถอะไปได้ละเฮียโอ้ยหัวกูหมุนว่ะเกมอีกเกมเชี่ยนี่บอกว่ากูเหนื่อยอะเหนื่อยจริงอย่างนี้ผมไปหามอดิเมอร์ก่อนจบแล้วกันไม่ก็พูดหัวอย่างนั้นอะแบบไม่มีเกมไหนนี่คิดก็เครียดเท่านี้มาก่อนเลยนอกจากฟอร์ดพังอะเพราะเพียกี้ His Holiness awaits my report. The fuck ก็คือหลอดมัลติเมอร์เนี่ยผมไม่รู้ว่าเราเชื่อใจเขาได้หรือเปล่าด้วยนะแบบLouis, busy as Louis. always, I see. เหมือน How ว่าจะ lucky ยุ่งอยู่ you สินะ are. โชคดีจริง I must Ê, này admit chốc đi I'm chẳng lẽ. trying to kill the ๆ boredom บอกเลยว่าฉัน myself. ตอนนี้เบื่อมากเลยแหละไหนไม่ได้ I get the impression we're all in the same boat. And here I was thinking you might have some juicy อ่ะ gossip. ฉันคิดว่านายจะมีข่าวซุบซิบอะไรซะอีก
I wish I could entertain you. หวังว่าจะ entertain ได้แต่ว่าน่าเศร้า I don't know what. ไม่รู้เลยจะแนะนำอะไรให้ That's very kind of you, but I'm quite sick of gazing at all those modern paintings. Thank you, all the same. ไปดีกว่าเอ้ากูหาของก่อนเลยแถวนี้นี่ดิวตอนโอ้ยกูไม่เคยรู้เลยว่าได้แบบไม่เคยรู้สึกว่าดีใจได้ดิวตอนขนาดนี้เหมือนกันผมต้องไปดูในสวนด้วยในสวนมีก็ได้เอ็กเซล่ากับคาโมไมล์มั้งน่าอะไรอ่ะ Dante's Purgatory. Why does your mind presume to flight when you're still like the imperfect grub, the worm before it's attained its final form? Charming. นี่ไม่มีอะไรอยู่เยลลี่ Louis, I was sure you would stay. มั่นใจแล้วว่า I'm proud of you. ลูกต้องอยู่แต่ลูกไม่ได้ไปภูมิใจมากนะลูกถึงแม้ลูกจะไปได้แต่ลูกก็ยังอยู่ It took great maturity to forgive your sister as you did. She brought me up. เขาก็เลี้ยงดูผมมาเนี่ย มันหนูก็แบบเราต่างก็ทำความค่อยพลาดตั้งแต่ภาษาดักแล้วทำไมพ่อไม่บอกความจริงกับเธอก็คิดว่าจะมีความจริงหลายอย่างที่ลูกจะต้องรับรู้มากไปแล้วไม่ใช่หมายถึงว่าคือที่ต้องเข้าใจมากเกินไปอะไรอย่างงี้กับเกาทีละอย่างก่อนว่ามึงเป็นปีศาจแล้วค่อยบอกทีหลังว่าแม่ของมึงก็เป็นพี่สาวของเป็นครอบครัวเดียวกันก็แบบจะบอกนะแต่เหมือนเห็นว่านายรีบอยู่ก็เลยไม่ได้บอกนะรู้สึกไงบ้างที่ได้เลือกตัวเอง Hard to say. ล้นหลาม At peace. ลองออกแล้วกัน Oddly enough, I understand things that have happened to me better now. เหมือนว่าตอนนี้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองมากขึ้นแล้ว It may have been a bit brutal, อาจจะ but you've just grown up in a very แต่นาย short เพิ่งแบบ space of โต time. From now on, ขึ้น you can influence your own future. ตอนนี้นายก็จะกำหนดอนาคตตัวเองได้แล้วฉันจะนำทางนายเอง You're not the เรา first มี to เวลา make me that offer. พวก What do you mean by that? Your brother. เซอร์เกอรี่เพิ่งมาตรงแนวผมเองเกอรี่ Why am I ทำไม not ไม่ even เซอร์ไพรส์เลยนะ surprised? What did he say? เขาบอกว่าไงโอ้ยกูอยากฟังความเห็นของพ่อมาก According to him, ก็ตามที่ family เขา is พูด a prickly subject for เหมือน you. เรื่องครอบครัว He exaggerates. ไม่ค่อย I ทำให้ don't have คุณพอ problems ใจ with ใช่ไหม all our family. Far from it. I admit บ้านะ I ฉัน find ไม่ it มีปัญหา difficult ครอบ to ครัวสักหน่อย follow the path set out แต่ before ต้อง me ยอมรับว่าฉัน I don't share their vision. ยากมากเลยที่ฉันจะทำตามเจตจำนงของครอบครัวนะ And they don't understand me. ฉันไม่แบบร่วมวิชั่นของเขาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจฉันเหมือนกัน I'm just following my own path. ฉันก็แค่ทำตามเส้นทางของตัวเอง แล้วมันพาไปไหนล่ะ ฉันควรอธิบายสินะ มันเป็นศตวรรษแล้วล่ะ ปีศาจนั้นได้มาอยู่ในหมู่พวกเรา But like true tyrants, ไม่ใช่ปีศาจก็ได้หมู่มนุษยชาติ แต่ว่าเหมือนกับทรราชที่แท้จริง That's the impression I get. But you see, อะไรวะเนี่ย people's discontent is increasing, and they are too เห็นไหม high up to hear it. They take themselves for gods. Sooner or later, ไม่ the ช้า people ก็ will turn ไม่ against นะ us, just as they have in the past. Each ก็ time, คือว่าเรามาที่โลกนี้แล้วเราก็บอกว่าบังคับอย่างนู้นอย่างนี้นั้นเดี๋ยวอีกไม่นานมนุษย์ชาติก็จะแบบไม่พอใจแล้วล่ะเหมือนอดีตอะไรอย่างนี้ happened, many of us have died. มันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วหลายคนจะหลายพวกเราหลายคนก็ตาย is by allowing them a free choice. วิธีที่ดีที่สุดก็คือการให้พวกเขาเลือกด้วยเสรีเองลุยส์ You really are trying to liberate men. พ่ออยากให้ผู้คนมาเจอตรงเสรีจริงนะ แน่นอนว่าไม่ทั้งหมดหรอกมันง่ายมากไอ้ than people who are oppressed. อะ A man อะไร with วะเนี่ย nothing to lose is a dangerous man. คนที่ไม่มีอะไรจะเสียเป็นคนที่อันตราย Food and entertainment, he will do whatever you want. The แต่ best ถ้าเรา way ให้ of อาหาร getting ให้ them to น้ำให้ achieve อะไรสักอย่าง something เขาก็จะทำทุกอย่างที่ is เรา to make ต้อ them งการ think it was their idea. For that, they have to feel as if they ต้อง are ทำให้ free. พวกเขารู้สึก Hang on. เส What do รี you mean? Look at the United States. ดูสหรัฐ From สิ the start, จากจุด I เริ่มต้น introduced an idea ฉัน that ก็ would แค่แนะนำไอ change เดีย everything. The ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไอ idea เดีย that everything is ว่าทุกอย่าง possible. นั้นเป็นไปได้ Everyone can become someone. ว่า Is ทุก there คนนั้นจะเป็น anything more beautiful? คน You mean it's not true? ว่าใครก็ใครทุกคนนั้นสามารถ
เป็นคนสำคัญได้ Man หมายความ can มันไม่จริง move งั้นเหรอ mountains when he believes it is in his own interest. มนุษย์สามารถ And what เคลื่อนภูเขาได้ noble cause is เมื่อ there เขา than his own เชื่อ freedom? Do you have any more examples? มีตัวอย่างเดิมไหมเนี่ย Talk to me about slavery. เกี่ยวกับ Well, ทาสอะ take the slave ก็นั้น trade, for example. ลองดูการค้า It's an ทาสสิ archaic practice that simply has to stop. มันจะต้องหยุด Today, black slaves in วันนี้ America ทาส work for free ผิว and ดำ in ในอเมริกาทำงาน unbearable ฟรี conditions. Tomorrow, โดย if you พรุ่ง free นี้ the blacks and ถ้าเกิดเรา offer เปิด them work ถ้าเกิดเรา along ช่วย with พวกนี้ salary, they will bless you for it. Then they will be integrated into the system. They will be taxable. Once they are free, they will have to work for a roof, pay taxes, and feed their families. Maybe we could take away the civil rights of prisoners, for example. In this way, we'll keep control of all those who respect the system and benefit from the others as a workforce. มันก็สังคมปัจจุบันไหมคือเราทำงานเพื่อแบบเราก็จ่ายภาษีนู่นนี่นั่น Tell me แล้ว what ไง you อะ think about progress. Progress is essential, Louis. It's the future. What else? Progress must liberate โอ้ย humanity กูปวด from หัวพ่อ burdensome พ่อกู chores. Progress must replace man wherever his presence is not obligatory. It creates both the desire and the need. คือเข้าใจโลจิก It will ที่ liberate เขาจะ women. สื่อนะ As soon as ซึ่ง the โลจิก machines are เขา able ดี to มาก do แต่ all ว่า the chores in the home อีกอย่าง automatically. วะ It will bring men together by bringing a faster means of locomotion. Look at the cultural revolution that printing brought about. อย่าเราขอ But จ the บ most เรื่องนี้ให้เร็วดิ important of งู all ไม่อยาก has คุย already อะ been laid. The foundation stone, freedom ก็คือเรา of ได้วาง speech. รากฐานแล้ว First สิทธิเสรี amendment ภาพ of the ของการพูด Constitution. There must be opponents to every project. So, above all, don't develop นั้น a เหนือสิ่งอื่นใด one-track approach. Otherwise, man won't have enough room for expression to feel free. If man sees his chains, he will only want to break them. If we give men the feeling that they are free, I am convinced that they will exceed their limits. ก็คือถ้าเกิดว่าเราให้พวกถ้าเราไปล็อกถ้าเกิดว่าเราเอาโซ่ไปล่ามพวกเขาสิ่งที่เขาต้องการก็คือปลดมันแต่ถ้าเราให้อิสรภาพพวกเขาสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาจะทำก็คือสิ่งที่เหนือความคาด And ห it มาย is เหรอ only from that condition that humanity ซึ่ง shall ก็มีแค่อย่างนั้น rise แหละ up. จะทำให้มนุษยชาติ Do นั้น you want to พังอาจขึ้น dominate or raise humanity higher? I want it to advance. I ผม want อยากให้ it ม to นุษยชาติก้าวหน้า progress. Man is our vessel. If he progresses, then ถ้า so พวก do เขา we. ก้าวหน้า Wouldn't เรา you ก็ก้าวหน้า like เช่น to กัน know what we really are? ไม่อยากรู้จริงๆเหรอว่าเราคืออะไรกันแน่หมายความว่าไงอะ Demons? Yes, ปีศาจเหรอ us. ใช่ Our พวกเราไง species. สิ่ง I've ที่ been แบบพวก searching เรา for อะ centuries, trying ฉั to นพยายาม find a way ค้นหา to เป็นศตวร explain รษแล้ว the reason of our existence. ว่าพวกการมีตัว But ตนอยู่ humanity ว่าเรา has คืออะไร not yet evolved enough แต่ to มนุษย make ชาติก็ any ยังไม่ progress on this subject. ยังไม่ได้ I am พัฒนาพอที่จะเข้าใจ convinced เรื่อง that นี้ the sciences will bring that ฉัน knowledge someday. คิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะนำพาความ That's รู้ your นั้นมาวัน objective, หนึ่ง is it? To understand who we are. นั่นคือเป้าหมายคุณใช่ไหมเพื่อเข้าใจว่าเราคืออะไรกันแน่ I see your point. Our family Now- clings to its privileges and to the past, and that's how they are putting us in danger. The time has come for เวลา change. เปลี่ยนไปแล้วเพื่อ Now that you การ know เปลี่ย your นแปลง true nature, there ซึ่ง are ตอนนี้ still เธ a อก็รู้ few things ตัวตน I จ need ริง to ๆ แล้ว teach you. What do you มี mean หลายอย่างที่ฉันต้องสอนเธอหมายความไง ความสามารถใหม่ไง And not the least, Louis. ซึ่งก็ไม่ใช่ส It's กิลสุดท้ายนะ about taking อันนี้เกี่ยวกับ control การ of ควบ a คุม person. I don't see how I could do that. I shall ไม่ help you ไม่ the น่า first ทำได้ time. มั้งกู Okay, พร้อมละ let's not waste any more time. I deduce that you're impatient to master what's in store for you. That is good. นั่นโอเคก็เห็นแล้ว I อีเกอ thought ร์ขนาด I'd ก็ดีแล้ว mix ล่ะ business with pleasure for this first time. What do you mean by that? The conference will come to a close shortly, การประชุม as you know. ใกล้ Not that ที่ I'm fed up with มาถึง archaic diplomacy, but it's time to ensure the success of แต่ this ครั้งนี้ต้องทำให้มัน project. สำเร็จ To make this happen, I would like Piaget to inform the Pope he has changed signs. You're going to ต้อง use การให้ผม your ใช้พลัง powers to alter the นี้เพื่อ votes? เปลี่ยนผลโหวตเหรอ Real game is about to เกม begin, จริงๆจะ Louis. มันจะ Up till เริ่ม now, ต้นขึ้นแล้วลุย the ส์ guests have จนกระทั่ง been ตอนนี้ sizing แข each ก other อะ up. From now on, it's time for Gregory and myself to play. อ๋อก็ As คือ well as เกม you ก่อนหน้านี้เป็นเกม yourself. เด็กเล่นที่ให้พวก Now, มนุษย์ here เล่ is นกัน my ต่อไป plan. นี่ก็คือเป็น I เกม would ของ like เก you โกลี่ to กับฉัน join น่ะเหรอ His Eminence in his room. Just ต้อง play การให้เราไป along. คุยกับเปีย We'll กี้ see when the time comes. Very well. แล้วไง And ต่อ then? You're going to have to trust me.
What we're going to do is นายจะต้องเชื่อใจฉัน painless สิ่ง for ที่ the ต้อง human you are going to invade. Invade? สิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นมันสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นมัน harmless ต่อมนุษยชาติไหมตอนที่เราจะลุกล้ำเข้าไป You're ลุก going ล้ำเหรอ to enter his ใช่ mind นายจะเข้าไปใน and จิต take control. ในหัว You're พวกเขา going แล้วควบ to คุม influence his actions and his psyche. Make him speak, ทำให้เขาพูด then แล้วก็ concentrate. You must focus ตั้ on ง him ใจต้องโฟกัส in order to เขา feel his thought. เพื่อจะรู้สึกถึง Then, ความคิดของเขา while และ speaking, ในขณะที่กำลั you งพูด must link with him. นายจะ Once ต้อง you're ลิงก์กับ done, เขา you will หลังจากที่ naturally ทำเสร็จแล้ว find your way to the source and enter into his thoughts. ก็จะสามารถเข้าไปในความคิดเขาได้แต่ถ้า Trust พลาดล่ะ in your instincts. เชื่อใน You just have to let instinct ตัวเอง yourself สิ go. แค่ปล่อย You ให้ have ตัวเอง the skill. ปล่อย Let your ตัวเอง nature come to the fore. You'll see. If ลู you ก fail, มีสกิลอยู่แล้ว you'll ก็ be ปล่อยให้ into ธรรมชาติ some จัด light การ banter ถ้า with พลาด his แล้วก็ elements. That's all. There's nothing to be afraid of. Very well. Perfect. Go now. The ไปได้แล้ว cardinal is in his room. คาร์ดินัลอยู่ในห้อง You เขา will have to write a letter to the Pope as if Piaggi had written it himself. In this letter, ในจดหมายนี้บอก that โป๊ whatever ว่า happens ไม่ว่า to จะเกิด the เรื่องขึ้น conference, ระหว่างงาน he ประชุม must follow my เขาจะต้อง propositions. ทำ But ตาม be สิ่งที่ careful. ฉันขอเท่า In นั้น order to protect แต่ระวัง himself ด้วย from ในการปกป้อง counterfeiters, ตัวเอง the Pope had Piaggi's hand tattooed with a symbol to be sure of his identity. You'll see when you're inside him. You'll understand. Once it's written อ๋อ on, ไม่ใช่ก็คือจดหมายอะถ้าก็คือท่านเอเมเนสมีวิธีการส่งจดหมายแบบลับกันว่ารู้ว่านี่คือจดหมายจากท่านเอเมเนสแน่ใช่ไหม back to me, and I'll send it off หลังจาก immediately. เขียนเสร็จแล้วก็เอามาให้ฉันแล้วฉันจะส่งก็ได้โอ้ก็ปวดหัวกับพาร์ทนี้ว่ะไอ้เหี้ยคือเชื่อแล้วนะมันอะไรวะยังไงก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใจผมด้วยนะสวัสดีก็ต้องขอลากันไปก่อนละสวัสดีครับ